สวัสดีครับผมยะจากเว็บไซต์ rookietraders.com นะครับวันนี้คงไม่ได้มาพูดถึงการเขียนโค้ดนะครับแต่จะเอาเครื่องมือตัวหนึ่งที่ลองพัฒนาขึ้นมานะครับมาแจกให้เพื่อนๆลองใช้กันดูน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เทรดแบบแมนนวลนะครับเทรดแบบ multiple time frame มีการวิเคราะห์หลายๆ time frame พร้อมๆกันเนี่ยเครื่องมือตัวนี้ผมตั้งชื่อมันว่า RT Sync Chart ชื่อของมันก็คือบ่งบอกอยู่แล้วก็คือช่วยในการซิงค์ชาร์ตทุกๆชาร์ตของเพื่อนๆเนี่ยในทุกๆ time frame เนี่ยให้มันแสดงในช่วงเวลาเดียวกันทั้งหมดแล้วก็ช่วยในการซิงค์พวกอ็อบเจกต์ต่างๆที่เราวาดขึ้นมานะครับให้มันแสดงในทุกๆ time frame ซึ่งมันจะคล้ายๆกับบน Trading View ถ้าเพื่อนๆเคยใช้ Trading View แบบเสียเงินนะครับตรงนั้นเนี่ยมันจะสามารถดูหลายๆ time frame แล้วก็ซิงค์ชาร์ตซิงค์อ็อบเจกต์ต่างๆได้แต่ตรงนี้เราเอามาทำบน MT4 นะครับคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ไม่ต้องเสียตังค์ยังไงลองไปใช้กันดูได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เพื่อนๆลองไปดาวน์โหลดเล่นกันดูนะครับแล้วก็จะมาอธิบายกันในคลิปนี้ว่าการใช้งานเป็นยังไงก่อนที่เราจะไปดูกันเรื่องของการใช้งานเครื่องมือตัวนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆที่สนใจเรื่องการเทรดการเขียนโค้ดเขียน EA เพื่อที่จะใช้ในการทดสอบระบบเทรดต่างๆก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับโอเคมาที่หน้าจอนะครับเครื่องมือตัวนี้เนี่ยเป็นไฟล์โปรแกรมประเภท Indicator นะครับดังนั้นเพื่อนๆก็ติดตั้งเหมือน Indicator ตัวหนึ่งเลยก็คือเอาไปใส่ในโฟลเดอร์ของ Indicator หลังจากที่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะโชว์อยู่ในโฟลเดอร์ Indicator การใช้งานก็เพียงแค่เราเอา Indicator ตัวนี้นะครับไปใส่ในชาร์ตทุกชาร์ตที่เราต้องการจะซิงค์อย่างสมมุติตรงนี้เนี่ยเรามีชาร์ตเปล่าๆนะครับอยู่2ชาร์ตจะกี่ชาร์ตก็ได้นะครับ3ชาร์ต4ชาร์ตก็ได้เราเอา Indicator ตัวนี้ครับ RT Sync Chart เนี่ยใส่เข้าไปในชาร์ตได้เลยยังไม่ต้องตั้งค่าอะไรก่อนก็ได้นะครับแล้วก็กดโอเคใส่เข้าไปในทุกๆชาร์ตที่เราต้องการให้มันซิงค์กันนะครับอย่างตรงนี้เนี่ยมีอยู่2ชาร์ตผมก็ใส่เข้าไปใน2ชาร์ตเรียงหน้าจอของชาร์ตให้มันดีนิดนึงอาจจะเรียงเป็นแนวตั้งอย่างนี้ตอนนี้เราก็จะมี2ชาร์ตแล้วนะครับเป็นคู่เงินยูโร USD ทั้งคู่ปกติเวลาเราวิเคราะห์แบบหลาย time frame เราก็จะต้องดูคนละ time frame ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมตั้งให้เป็น time frame ต่างกันนิดนึงอีกอันนึงนี้อาจจะเป็น time frame 15 นาทีแล้วกันก่อนที่เราจะทำการซิงค์ได้นะครับทุกๆชาร์ตเนี่ยมันจะมีปุ่มสีแดงอยู่นะครับแปลว่ามันออฟอยู่คือมันยังไม่ซิงค์นะครับเราสามารถเปิดการซิงค์ได้โดยการที่คลิกที่ปุ่มนี้ก็ได้นะครับหรืออาจจะกดปุ่ม T บนคีย์บอร์ดของเพื่อนๆนะครับมันก็จะเป็นการสลับเปิดปิดการซิงค์ถ้าเราต้องการให้มันซิงค์เราก็กดปุ่ม T เพื่อให้มันสีเขียวขึ้นมาเป็นออนแบบนี้แล้วมันซิงค์อะไรได้บ้างนะครับอย่างแรกก็คือมันซิงค์เราสามารถทำให้ทุกชาร์ตเนี่ยแสดงคู่เงินเดียวกันได้หมดอย่างถ้าเรามองตรง Market Watch เราต้องการจะดูกราฟตัวไหนเนี่ยเราสามารถเอาซิมโบลของกราฟนั้นมาโยนใส่ในชาร์ตใดชาร์ตหนึ่งได้เลยทุกๆชาร์ตที่ลงอินดิเคเตอร์ตัวนี้ไว้เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นซิมโบลนั้นหมดเลยนะครับอย่างนี้เราเอาบิตคอยใส่เข้าไปทุกๆชาร์ตก็จะเปลี่ยนเป็นบิตคอยหมดเลยส่วนต่อมาที่มันจะซิงค์ได้ก็คือในเรื่องของช่วงเวลานะครับสมมติใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยเราต้องการดูราคาใน time frame อื่นๆนะครับในช่วงเวลานี้เนี่ยเราก็คลิกได้เลยครับคลิกไป1ทีทุกๆ time frame นะครับจะปรับมาที่เวลาตรงนี้อย่างตอนนี้เป็นวันที่17 เดือน 7เวลา 5 ทุ่ม time frame อื่นๆก็จะแสดงเวลานี้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยเราสามารถเข้ามาดูได้ว่าใน time frame 15 นาทีในช่วงเวลานั้นเนี่ยลักษณะกราฟเป็นยังไงถ้าเรามี time frame 5 นาทีหรือ1 นาทีอะไรก็แล้วแต่นะครับทุกๆชาร์ตเนี่ยก็จะแสดงช่วงเวลานั้นหมดเลยก็ทำให้เราวิเคราะห์กราฟต่างๆได้ง่ายขึ้นบางทีเราดูใน time frame ใหญ่แล้วเราอยากจะดูพฤติกรรมใน time frame เล็กๆเนี่ยเราก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลย time frame เล็กๆต่างๆก็จะตามมาทำให้เราวิเคราะห์ time frame เล็กๆนั้นได้สะดวกยิ่งขึ้นนั่นคือการซิงค์ในเรื่องของเวลาต่อมาคือในเรื่องของอ็อบเจกต์ต่างๆที่เราวาดขึ้นมาเนี่ยก็สามารถที่จะซิงค์ให้มันแสดงบนทุกๆชาร์ตได้อย่างเช่นเราจะสร้างเส้นแนวตั้งขึ้นมาบน time frame หนึ่งสมมติ time frame นี้นะครับ time frame 15 นาทีสร้างขึ้นมา time frame 1 ชั่วโมงก็มีการสร้างขึ้นมาเหมือนกันลองดูอีกเส้นหนึ่งนะครับสมมุติผมสร้างบริเวณนี้ใน time frame 1 ชั่วโมงก็มีการสร้างขึ้นมาเหมือนกัน Object ที่เราสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยสมมุติเรามีการปรับแต่งสไตล์มันนะครับอาจจะเปลี่ยนสีใน time frame หนึ่งอีก time frame หนึ่งก็จะเปลี่ยนตามเปลี่ยนสไตล์มันนะครับจากเส้นทึบอย่างนี้เนี่ยอาจจะเป็นเส้นปะให้เป็นเส้นปะมันก็สามารถจะเปลี่ยนซิงค์ไปทุกๆ time frameต่อมาสมมุติเราลองสร้างเส้นแนวนอนบน time frame 15 นาทีนี้นะครับเส้นแนวนอนก็จะเกิดขึ้นที่ time frame 1 ชั่วโมงเหมือนกันก็เหมือนกันนะครับถ้าเรามีการปรับแต่งตำแหน่งมันใน time frame ใด time frame หนึ่งอ็อบเจกต์ต่างๆก็จะซิงค์ตามเหมือนกันหมดนอกจากนั้นก็จะเป็นพวกเทรนไลน์สมมุติเราสร้างเทรนไลน์ขึ้นมานะครับแบบนี้อีก time frame หนึ่งก็จะมีการซิงค์เทรนไลน์ขึ้นมาเหมือนกันเลยสามารถที่จะเปลี่ยนตำแหน่งต่างๆได้ซิงค์ได้พร้อมกันเลยตัวต่อมาสมมุติถ้าเป็นพวกกล่องสี่เหลี่ยมพวกนี้นะครับเราก็สามารถซิงค์ได้เมื่อเราวาดขึ้นมา1 time frame อีก time frame หนึ่งก็จะสร้างขึ้นมาถ้าเราเปลี่ยนสีมันก็จะเปลี่ยนตาม
นี่นะครับมันก็จะเปลี่ยนตามลองสร้างอีกกล่องหนึ่งสมมุติสร้างที่ time frame 1 ชั่วโมงสร้างเป็นกล่องแนวตั้งอย่างนี้ลองเปลี่ยนสีใน time frame นี้เป็นสีแดงนะครับมันก็จะซิงค์ทุกๆชาร์ตพร้อมๆกันไปหมดเลยตอนนี้มี4 Object แล้วต่อมาพวกลูกศรต่างๆนะครับสมมุติเรากดตรงนี้นะครับมันก็จะมีลูกศรเกิดขึ้นทุกๆชาร์ตเราลองสร้างเป็นลูกศรติ๊กถูกนะครับบนชาร์ตนี้ชาร์ต time frame 1 ชั่วโมงก็จะมีลูกศรติ๊กถูกขึ้นมาเหมือนกันอีก Object หนึ่งนะครับที่มันจะซิงค์ได้ก็คือ Fiber Retracement นะครับสมมุติผมต้องการสร้าง Fiber Retracement วัดบริเวณนี้จากนี้ถึงนี้อะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับมันก็จะซิงค์เหมือนกันหมดบนชาร์ตตรงนี้ที่เพื่อนเห็นเนี่ยมันจะไม่ใช่ Fiber Retracement นะครับผมไม่ได้ตั้งค่าไว้เป็นการวัด Retracement ผมตั้งค่าเพื่อวัด RR เท่านั้นเองดังนั้นอาจจะไม่เหมือนของเพื่อนๆแต่มันจะซิงค์เหมือนกันเครื่องมือ Fiber Retracement เนี่ยมันสามารถซิงค์ได้ถ้าเรามีการเปลี่ยนสีมันลองดูเปลี่ยนสีมันนะครับมันก็จะซิงค์ทุกๆชาร์ตเปลี่ยนสีเหมือนกันไปหมดถ้าเรามีการเพิ่มเลเวลต่างๆนะครับทุกๆชาร์ตก็จะเพิ่มเลเวลเหมือนกันดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆสามารถเอาไปใช้วาด Fiber Retracement ใน time frame ใหญ่แล้วมาดูระดับต่างๆใน time frame ย่อยก็ได้นะครับคราวนี้ Object ต่างๆที่เราสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ต้องการเราสามารถที่จะลบได้พอเราลบ time frame หนึ่งอีก time frame หนึ่งก็จะลบตามนะครับสมมุติเราต้องการลบเนี่ยลบไปมันก็จะลบตามเลยทุกtime frame ก็จะลบแต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆมี Object เต็มชาร์ตไปหมดเลยนะครับแล้วอยากจะลบมันทีเดียวเลยเนี่ยอยากจะเคลียร์ชาร์ตนะครับก็สามารถที่จะมาที่ปุ่มถังขยะนี้ได้เรากดเข้าไปมันจะถามว่าลบทั้งหมดใช่ไหมเพื่อเป็นการยืนยันนะครับถ้าลบทั้งหมดก็กด yes เลยครับทุก Object เนี่ยที่มันซิงค์อยู่นะครับมันจะหายไปหมดเลยแต่คราวนี้เนี่ยถามว่าทำไมมันต้องมีการถามยืนยันนะครับเพราะว่าจะเตือนนิดนึงคือเวลามันลบทั้งหมดเนี่ยมันลบทุก Object บนชาร์ตเลยนะครับ Object ต่างๆที่มันเคยสร้างเอาไว้ในคู่เงินอื่นก็จะถูกลบด้วยนะครับดังนั้นก็ต้องระวังนิดนึงถ้าไม่ได้จะใช้จริงๆนะครับไม่อยากจะใช้ปุ่มลบนี้เราสามารถมาตั้งค่า Indicator ได้นะครับให้มันไม่โชว์เราจะได้ไม่เผลอลบนะครับกดตรงนี้ครับโชว์ตัวปุ่มลบเนี่ยครับกดเป็น false ซะมันจะได้ไม่มีปุ่มให้เรามาลบได้เพื่อป้องกันการลบผิดพลาดนะครับอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่มีอยู่ในตัว RT Sync Chart ตัวนี้ที่เราเพิ่มเข้าไปก็คือเรื่องของการแจ้งเตือนเทรนไลน์ต่างๆที่เราสร้างขึ้นมาครับเราสามารถกำหนดให้มีการแจ้งเตือนได้ถ้าราคาเข้ามาชนเทรนไลน์เช่นผมสร้างเทรนไลน์นะครับจากจุดนี้ไปถึงจุดนี้ใน time frame หนึ่งนะครับทุกๆชาร์ตเนี่ยมันก็จะสร้างมาเหมือนกันนั่นแหละถ้าเราอยากจะให้มันมีการแจ้งเตือนเทรนไลน์เส้นนี้นะครับเราสามารถคลิกไปที่เทรนไลน์นี้แล้วกำหนด description ของเทรนไลน์นี้ด้วยคำว่า alert แค่นี้ครับมันเป็นการกำหนดแล้วว่าให้เฝ้าดูเทรนไลน์ตัวนี้นะเมื่อไรก็ตามที่ราคาเนี่ยย้อนมาชนนะครับมันจะมี alert ขึ้นมาบน MT4 ในคอมพิวเตอร์นี้แล้วก็มีการยิงตัวแจ้งเตือนเนี่ยไปที่แอป MT4 ของมือถือของเพื่อนๆด้วยผ่านทาง push notification นะครับซึ่งเพื่อนๆต้องไปตั้งค่าตัว push notification ก่อนนะครับผมได้เคยทำอธิบายในเว็บไซต์ไว้แล้วนะครับว่าต้องตั้งค่ายังไงคร่าวๆก็คือเราจะต้องไปที่ตัว tools นะครับไปที่ option แล้วก็ตัว notification เนี่ยเพื่อนๆต้องไปเอา ID MetaCode ID ในมือถือของเพื่อนๆนะครับมาใส่ตรงนี้ก่อนนะครับดังนั้นอีกทีนึงนะครับถ้าเราต้องการที่จะให้มีการแจ้งเตือนในเทรนไลน์ไหนนะครับเราสามารถสร้างเทรนไลน์เสร็จแล้วกำหนด description ด้วยคำว่า alert แค่นี้นะครับเมื่อไรก็ตามที่ราคาเข้ามาสัมผัสชนนะครับมันจะ alert 1 ครั้งยกตัวอย่างนะครับสมมุติตรงนี้ผมพยายามเอาเข้าไปใกล้ๆนะตรงนี้นะลองดูมันจะชนไหมนี่นะครับมันชนละนะครับก็จะมีข้อความว่า price list trendline แล้วก็ตามด้วยชื่อของ trendline ซึ่งมันจะไปที่ตัว MT4 บนมือถือของเพื่อนๆด้วยหลังจากที่มันมีการชนมีการแจ้งเตือนแล้วเนี่ย trendline ตัวนี้เนี่ยครับ description มันจะไม่มีคำว่า alert แล้วนะครับมันจะหายไปดังนั้นถ้าต้องการจะใช้งานอีกก็แค่เรามาใส่คำว่า alert อีกรอบหนึ่งแล้วกันจะได้ไม่ alert ซ้ำบ่อยๆนะครับและนี่ครับคือการใช้งานตัว RT Sync Chart นะครับจะเห็นว่ามันสามารถที่จะช่วยในการซิงค์ช่วงเวลาต่างๆทำให้การวิเคราะห์แบบ multiple time frame เนี่ยสามารถทำได้สะดวกง่ายขึ้นแล้วก็การวาด Object ต่างๆก็สามารถซิงค์ไปพร้อมๆกันได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มการแจ้งเตือนให้กับ Object ประเภท Trendline นะครับเมื่อราคามาสัมผัสก็มีการแจ้งเตือนได้ด้วยการไปกำหนดคำว่า alert บน description ของ Trendline นั้นๆนะครับยังไงไปลองดาวน์โหลดเล่นกันดูนะครับตอนนี้เนี่ยสามารถใช้งานเฉพาะใน MT4 นะครับใน MT5 เนี่ยจะทำออกมาตามหลังนะครับเพื่อนๆก็ลองไปดาวน์โหลดเล่นกันดูแล้วกันเจอปัญหาการใช้งานยังไงก็คอมเมนต์มาแจ้งได้นะครับแจ้งฟีดแบ็กมาได้จะได้พัฒนามันให้ดีขึ้นหรือถ้าอยากจะให้มันมีฟีเจอร์อะไรเพิ่มเติมนะครับก็
ฟีดแบ็กกันมานิดนึงนะครับถ้ามันมีความต้องการมากพอเดี๋ยวผมจะใส่ฟีเจอร์พวกนั้นเข้าไปให้เพื่อนๆได้ใช้งานกันนะครับถ้าเพื่อนๆคิดว่าตัวเครื่องมือนี้มีประโยชน์นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆที่เทรดแบบ multiple time frame นะครับเอาไปลองใช้กันดูฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ